สวัสดีค่ะ Design by วันในคลิปนี้เราจะมาทำแพทเทิร์นกระโปรงทวิต3ชั้นนะคะวัดไซส์จากลูกค้าเลยสำหรับสะโพกเราจะบวกหลวม2เซนและอย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะริมกระดาษวัดเข้า3เซนขีดเส้นตรงเป็นเส้นเอวไว้ก่อนนะคะจากเส้นเอววัดลงไป10เซนจุดไว้อีก10เซนจุดไว้นะคะแล้วขีดเป็นเส้นสะโพกบนขีดเป็นเส้นสะโพกล่างเดี๋ยวเรามาทำแพทเทิร์นชิ้นหลังก่อนนะคะสะโพก106หารด้วย4เท่ากับ 26.5 ลบ 1กลางหลังวัดเข้า 25.5 เซนขีดเส้นตรงเป็นเส้นข้างชิ้นหน้านะคะสะโพก106หาร4เท่ากับ 26.5 บวก 1วัดจากเส้นข้างเข้ามา 27.5 เซนขีดเส้นตรงเป็นเส้นกลางหน้ายาวไปถึงความยาวกระโปรงนะคะเราจะทำแพทเทิร์นชิ้นหลังกันก่อนนะคะเส้นข้างวัดเข้า2เซนวาดโค้งด้านข้างวิธีหาเอวหลังนะคะเอว84หาร4เท่ากับ21เซนวัดจากริมกระดาษเข้ามา21เซนจุดไว้ก่อนส่วนนี้แบ่งทำเกร็ด 2.5 เซนจะมาทำเกร็ดหลังนะคะจากริมกระดาษวัดเข้า 7.5 เซนแล้ววัดเกร็ดกว้าง 2.5 เซนแบ่งครึ่งเกร็ดแล้วขีดเส้นตรงเลยเส้นสะโพกบนไป2เซนนะคะขีดเป็นเกร็ดด้านหลังชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะเรามาทำชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะวิธีหาเอวหน้านะคะเอว84หาร4เท่ากับ21เซนวัดจากเส้นกลางหน้าเข้ามา21เซนจุดไว้ก่อนเส้นข้างวัดเข้า2เซนส่วนที่เหลือ 4.5 เซนตรงนี้เราจะแบ่งเป็น2เกร็ดด้านหน้านะคะวาดโค้งสะโพกด้านข้างส่วนนี้ 4.5 เซนแบ่งทำเกร็ดวัดจากเส้นกลางหน้าเข้าไป 7.5 เซนเกร็ดแรกกว้าง 2.25 แบ่งครึ่งกลางเกร็ดวัดเท่ากันขีดเส้นตรงไว้เส้นกลางหน้าเราจะวัดลงมา2เซนขีดเชื่อมไปที่เส้นสะโพกจะได้ความยาวของปลายเกร็ดแรกนะคะแล้วขีดเป็นเส้นเกร็ดจากเกร็ดแรกวัดออกไป 3.5 เซนจุดไว้นะคะวัดความกว้างของเกร็ดที่2 2.25 เซนแบ่งกลางเกร็ดขีดเป็นเส้นตรงไว้แล้วขีดเป็นเกร็ดที่2ตัวกระโปรงส่วนบนเสร็จแล้วนะคะเรามาดูที่ชายกระโปรงกันก่อนเส้นข้างนะคะชายกระโปรง
ชิ้นหลังวัดเข้า2 เซน ชิ้นหน้าวัดเข้า2 เซนเท่ากัน เราจะใช้สายวัดจากเส้นสะโพกถึงชายกระโปรง จุดไว้เป็นระยะ แล้วขีดเป็นเส้นข้างใหม่นะคะ ชิ้นหน้าก็ทำเหมือนกัน วางสายวัดจากเส้นสะโพกไปถึงชายกระโปรง จุดไว้เป็นระยะ และขีดเส้นข้างใหม่ค่ะ ตรงส่วนนี้เราจะได้ชายกระโปรงสอบชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ตัดแยกแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ เราจะทำแพทเทิร์นชิ้นหลังกันก่อนนะคะ ตรงส่วนเอว กลางหลังจากเส้นเอววัดเข้า1 เซน แล้วปิดเกร็ด วาดโค้งเอวนะคะ เส้นนี้คือเส้นเอว แล้วก็เส้นข้าง กลางหลังสันทบ มาต่อที่ชิ้นหน้านะคะ ที่เส้นกลางหน้าจากเส้นเอววัดลงมา1 เซน ปิดเกรดทั้ง2 แล้วก็วาดโค้งเอวใหม่นะคะ ที่เส้นเอว เกรดที่2เราจะใช้เป็นเส้นป้ายนะคะ จากเส้นกลางหน้าวัดไปที่เส้นเกรดที่2 วัดให้เท่ากัน ขีดเป็นเส้นตรงไปจนถึงชายกระโปรง เดี๋ยวเราจะเติมกระดาษส่วนนี้ออกไปนะคะ เติมกระดาษเสร็จแล้ว เราจะพับที่เส้นกลางหน้า จะ Copy ที่ส่วนตัวกระโปรงออกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ มาร์กที่เส้นสะโพก เส้นสะโพกบน กลิ้งเส้นเอว กลิ้งเกร็ดทั้ง2 เกร็ด กลิ้งให้รอบตัวกระโปรง กลิ้งเส้นป้ายนี้ออกมาด้วยนะคะ จะได้ตัวกระโปรงชิ้นหน้าเต็มแบบนี้ค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นป้าย ตัดแยกเส้นป้ายออกมาเลยนะคะ เราจะได้แพทเทิร์นชิ้นหน้าตัดแยก2 ชิ้น เสร็จแล้วเราจะเติมกระดาษ วางแพทเทิร์นกระโปรงแปะเทปกาวไว้นะคะ ความกว้างของจีบอยู่ที่5 เซน วัดจากเส้นป้ายออกไป5 เซน ขีดเป็นเส้นตรงยาวไปจนถึงชายเลยนะคะ วัดออกไปอีก5 เซน
แล้วขีดเส้นตรงเป็นเส้นที่สองแล้ววัดออกไปอีก4ช่อง ช่องละ5 เซนเท่ากันขีดเส้นตรงเลยค่ะ รวมทั้งหมดให้ได้6ช่องนะคะเส้นนี้คือเส้นพับแรก เส้นพับ2 เส้นพับ3 เส้นพับแรกพับไปที่เส้นพับ2 เส้นพับที่2พับไปที่เส้นพับ3 เส้นพับที่3พับไปที่เส้นพับสุดท้ายคือเส้นกลางพับนะคะเราจะพับเป็น3ชั้นแบบนี้นะคะเมื่อเราได้พับ3ชั้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราจะวัดจากเส้นกลางพับออกไป6ช่อง ช่องละ5 เซนเท่ากันขีดเส้นตรงทุกช่องนะคะเส้นกลางพับเว้นไป2ช่องเป็นเส้นพับแรกเส้นพับที่2เส้นพับที่3เราจะพับเส้นพับแรกพับมาที่เส้นกลางพับเส้นพับที่2พับไปที่เส้นแรกเส้นพับที่3พับไปที่เส้นที่2และฝั่งนี้พับมาชนกันที่เส้นกลางพับจุดตรงเส้นสะโพกเส้นเอวไว้นะคะนำอีกชิ้นมาวางให้ตรงเส้นพับแปะเทปกาวไว้เราจะได้แพทเทิร์นแบบนี้นะคะ
ส่วนกระดาษเหลือตัดออกเลยนะคะกางออกเลยนะคะแล้วขีดเส้นเชื่อมสะโพกล่างแล้วก็ขีดเชื่อมสะโพกบนไว้นะคะตรงส่วนนี้เราจะเย็บล็อกเส้นสะโพกล่างหรือสะโพกบนก็ได้เสร็จแล้วค่ะแพทเทิร์นทวิตหน้า3ชั้นแพทเทิร์นชิ้นหลังกลางหลังสันทบนะคะแล้วก็ติดซิปด้านข้างขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ